สะอึกสูงมากๆเลยแล้วฟังกันกับหมอจะได้สามมิติเด้งได้อันนี้เขาหูเขามาเลยแต่ว่าไม่ต้องรอนิดนึงก่อนใช้ก็ได้ความหมายของเขาที่นะคะไม่ได้หิวเยอะเพื่อฟังแบบนี้เลยลิ้นมันจะกดทิ้งไว้ลูกเขาดิ้นตลอดเลยเห็นไหมเห็นขาชัดเจนนะสองข้างนะคะแอคทีฟมากขยับให้เราดูแบบดีมากเลยมันรู้ว่าใช่ขยับตัวเนาะตัวนั่งขึ้นมาซิทอัพเหรอลูกนอนลงสิลูกนอนลงนอนหน่อยลูกนอนเก่งจังเลยดูสิดูโอ้ยขยันลุกจังเลยนอนหน่อยแล้วนอนนิดนึงลูกนอนลง